สองคนนี้เขาสองคนนี้เขามีปัญหากันมานานแล้วเราเรียกว่าสมัยก่อนบริษัทอันนี้ไม่ต้องมีแต่ก่อนคือเขามีปัญหากันมาก่อนคือเหตุการณ์สมัยก่อนนี่เที่ยวโรงเรียนแล้ว